ไม่ต้องให้ผู้พากย์ทำเพลงนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ในเกม Slither snake.Jo นะคะมาเล่นกันเลยต้องรีบเล่นไล่พ่อไปข้างนอกนะอุ้ยฉันเป็นนอนน้อยที่วนน่ารักที่สุดในโลกต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้หุยจุ๊บอ้าเอาใหม่ก็ได้ฮู้ฮู้ต้องฆ่ามันฆ่าอย่าล้มเหลวตลอดใช่ไหมโอเคเย้เอาละต้องรีบกินก่อนที่ไม่มีใครแย่ง yes เฮ้ยนี่แน่นี่โอเคเฮ้ยเย้นะอย่าลืมนะช่องนี้เปลี่ยนจากชื่อ A Gamer TV เป็น A ไอซ์วานิลา Gamer TV แล้วนะชุบเดี๋ยวฆ่าตัวนู้นเย้วัวนั่นลาใครที่อยากจะโหลดก็สามารถโหลดได้นะคะมันเป็นเกม Slither แบบใหม่นะชื่อว่า Slither snake.Jo นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแกตัวนี้ตัวยาวมากมันอาจจะชนฉันเหรอจะชนฉันโอเคมาเริ่มต้นกันใหม่เราต้องใฝ่หาวิธีสันติเราต้องไม่ฆ่าใครไม่ฆ่าใครเลยไม่ฆ่าใครมันกำลังจะล้อมเราต้องล้อมมันลาก่อนค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย